วัสดีค่ะนิยาภานะคะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยาด้วยนะขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์โดยเฉพาะคอมเมนต์ยาอ่านแล้วยามีความสุขมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะมีกำลังใจทำต่อยาวๆเลยค่ะอย่างเช่นเคยค่ะทุกคนนิยายเรื่องนี้อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ไม่สามารถอ่านลง YouTube ได้นะคะสามารถไปตามอ่านฉากฟินๆจิกหมอนได้ที่ Fiction Loft ค่ะนิยายเรื่องรินละมุนอุ่นใจทิพย์ตอนที่3ทำไมอาต้องรู้ด้วยคะลินลดากำลังจะกลับจริงๆแล้วอย่างน้อยเธอก็คิดอย่างนั้นกล่องกำมะหยี่สีครีมที่ข้างในมีรองเท้าแตะสีชมพูอ่อนราคา99 บาทอยู่ในอ้อมแขนใบหน้าของเธอยังมีรอยยิ้มสดใสแบบคนที่เพิ่งช่วยโรงแรม5 ดาวแก้ปัญหาแบ็คดรอปดอกไม้ผิดโทนแล้วบังเอิญได้กาแฟทางธุรกิจ25 นาทีกับผู้หญิงที่ฟอร์มจัดที่สุดในกรุงเทพกลับมาเป็นของแถมที่ประดาเดินมาส่งเธอถึงล็อบบี้แน่นอนว่าเธอไม่ได้เรียกมันว่าเดินมาส่งเธอเรียกว่าลงมาตรวจความเรียบร้อยของล็อบบี้หลังปรับแจกกันใหม่ใช่เธอบอกกับเลขาของเธอแบบนั้นซึ่งบังเอิญเป็นทางเดียวกับที่รินาดาต้องออกจากโรงแรมพอดีบังเอิญมากบังเอิญจนเลขาที่เดินตามหลังมา3 ก้าวเลือกที่จะมองแฟ้มในมือแทนการมองเจ้านายรินาดาหยุดหน้าแจกันกลางล็อบบี้คาโมไมล์กุหลาบครีมและใบเขียวอ่อนถูกจัดใหม่จนล็อบบี้โรงแรมฟิสลอยดูนุ่มลงอย่างประหลาดจากเดิมที่หรูจนแขกแทบไม่กล้าหายใจแรงตอนนี้มันยังคงหรูเหมือนเดิมแต่มีความอบอุ่นแทรกอยู่เล็กๆเหมือนมีใครแอบเปิดหน้าต่างให้แสงเช้าเข้ามาดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะทิพดายืนข้างเธอสีหน้านิ่งเหมือนผู้บริหารตรวจงานไม่ใช่ผู้หญิงที่กำลังรอฟังคำชมอยู่เงียบพนักงานจัดตามที่ฉันสั่งๆรินลดาหันมายิ้มแต่สั่งตามที่รินพูดใช่ไหมคะทิพานดามองเธอฉันพิจารณาตามความเหมาะสมของพื้นที่ค่ะความเหมาะสมของพื้นที่ที่บังเอิญตรงกับลินคุณลิลดาค่ะไม่แซวแล้วค่ะรินลดาพูดว่าไม่แซวแต่ดวงตายังขำอยู่ดีที่พระดารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ควรถูกห้ามยิ้มในบางสถานการณ์เพราะรอยยิ้มของเธอทำให้ประโยคธรรมดาดูเหมือนคำท้าทายเล็กๆเสมอและน่าหงุดหงิดยิ่งกว่าเดิมตรงที่เธอไม่ชอบพรุ่งนี้บ่าย3ที่ประดาพูดเสียงเรียบอย่าสายค่ะกาแฟทางธุรกิจ25 นาทีรินจำได้ไม่ต้องเรียกซ้ทำไมล่ะคะเขินเหรอที่ประดาหันไปมองทันทีำฉันไม่ได้เขินลินลดายกมือขึ้นนิดหนึ่งค่ะไม่เขินเลยค่ะหน้าเคร่งเหมือนกำลังจะเซ็นสัญญาซื้อไร่กาแฟเลขาไอเบาๆ1 ครั้งที่พิรดาหันไปเลขารีบก้มหน้าทำทีตรวจแฟ้มสำคัญทั้งที่แฟ้มนั้นกลับหัวรินลดากัดริมฝีปากกลั้นหัวเราะที่ประดาเห็นคุณควรกลับได้แล้วค่ะค่ะกลับแล้วค่ะรินลดากระชับกล่องรองเท้าในอ้อมแขนแล้วกำลังจะเดินไปทางประตูหมุนพอดีแต่ในจังหวะนั้นเองประตูรถด้านหน้าโรงแรมเปิดออกหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในล็อบบี้ผมยาวสีเงินเท้าเป็นคลื่นอ่อนทิ้งตัวลงบนไหล่แสงบ่ายจากกระจกสูงแตะเส้นผมจนดูเหมือนมีประกายหม่นละมุนใบหน้าบอบบางยังคงอ่อนโยนเหมือนเดิมแต่สายตาของเธอในวันนี้ต่างจากหลายปีก่อนมันนิ่งขึ้นมั่นคงขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่ของคนที่ผ่านการเลือกเส้นทางของตัวเองแล้วเชอร์ณพนีฟิตซ์รอยผู้บริหารของ Fitzroy Gold Corporation เธอเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารบางๆในมือเสื้อสูทสีเทาเข้มเรียบหรูพอดีตัวท่าทางยังคงเงียบและนุ่มนวลแต่มีบางอย่างในจังหวะก้าวที่บอกว่าเธอไม่ใช่หญิงสาวที่ยืนลังเลอยู่หน้าความรับผิดชอบอีกต่อไปแล้วเธอเป็นคนที่รับมันไว้และเรียนรู้จะยืนอยู่กับมันเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นสายตาเธอสะดุดเข้ากับรินดาใบหน้าอ่อนโยนสว่างขึ้นทันทีพี่รินดาหันไปอ้าวคุณเชอร์น้ำเสียงของรินดาสดใสขึ้นอีกระดับเหมือนเจอคนคุ้นเคยจริงๆเชอร์ยิ้มบางๆแบบที่ไม่ได้ให้ใครง่ายนักแต่พอให้แล้วดูอุ่นมากพี่รินมาที่นี่หรอคะวันนี้เอาดอกไม้มาส่งที่เพนส์เฮาส์หรือเปล่าที่ประดาที่ยืนอยู่ข้างๆเงียบลงทันทีรินดายิ้มกว้างวันนี้ยังค่ะพี่มารับรองเท้าแตะคืนแล้วบังเอิญช่วยงานดอกไม้ของโรงแรมนิดหน่อยเชอร์กระพริบตารองเท้าแตะที่ประดาตอบทันที
รอง ไม่ เท้า มีอะไร แตะสีชมพูอ่อนค่ะ สองเสียงซ้อนกัน เชอหันไปมองทิพดา แล้วมองกล่องกำมะหยี่ในอ้อมแขนรินลดา แล้วมองกลับมาที่ทิพรันดาอีกครั้ง ดวงตาเธอมีคำถามเต็มไปหมด อาทิตย์กับรองเท้าแตะสีชมพูอ่อนเหรอคะ ทิพดาหันไปมองรินลดา รินดารีบยกกล่องขึ้นบังปาก ที่สรุปสั้นไปหน่อยค่ะ สั้นเกินไปมาก ทิพรันดาตอบเรียบๆเชอพยายามกลั้นยิ้ม เธอพยายามจริงๆ แต่ภาพทิพดาฟิสลอย ผู้หญิงที่ทั้งบ้านเกรงใจ เดินอยู่ในโรงแรมฟิสลอย ด้วยรองเท้าแตะสีชมพูอ่อน มันเกินกว่าหัวใจอ่อนโยนของเชอจะรับไหว เชอ ทิพดาเรียก เชอรีบเก็บยิ้ม ค่ะ อาทิตย์อย่านึกภาพ เชอยังไม่ได้พูดเลยค่ะ ว่านึกหน้าเชอนึกแล้วอาเห็น รินลดาหลุดหัวเราะเบาๆ ทิพดาหันไป คุณเองก็ไม่ควรภูมิใจ เชอหลุดหัวเราะออกมาจริงๆ คราวนี้ เสียงหัวเราะของเชอยังคงเบา นุ่ม ไม่ดังมาก แต่พอมีแล้วทำให้ล็อบบี้ที่หรูเย็น เหมือนมีแสงอบอุ่นตกลงมาชั่วขณะ ทิพดาไม่รู้จะดุใครก่อนดี หลานสาวของตัวเอง หรือเจ้าของร้านดอกไม้ที่เพิ่งทำให้หลานสาวหัวเราะ และที่แย่คือ เธอไม่ได้ไม่ชอบเสียงหัวเราะนั้น อาทิตย์คะ เชอขอตัวก่อน เดี๋ยวจะขึ้นไปหาตาตาอยู่บนเพนส์เฮาส์แล้ว คำว่าตาอยู่บนเพนท์เฮาส์แล้วทำให้รินลดายิ้มอ่อนลงอย่างคุ้นเคย วันนี้คุณหมอตาออกเวรเร็วเหรอคะ เชอพยักหน้า ค่ะ แต่เหนื่อยมาก เชื่อว่า จะให้คนลงมารับดอกไม้จากร้านพี่รินพอดี ตาชอบช่อที่พี่รินจัดเอาก่อนมากค่ะ เอาไว้ข้างเตียง แล้วบอกว่าสดชื่นจัง เหมือนได้พักจริง รินลดายิ้มกว้างขึ้นทันที ดีใจจังค่ะ คุณหมอตาชอบโทนคาโมไมล์กับพีชอ่อนใช่ไหมคะ พี่จำได้ เชอยิ้มอุ่นขึ้น ๆ ค่ะ ถ้าพี่รินจัดให้ตาชอบทุกครั้งเลยค่ะ ทิพดายืนฟังอยู่เงียบๆ ฟังคำว่า พี่ริน ฟังคำว่า คุณหมอตา ฟังคำว่า ชอบทุกครั้งเลย แล้วสายตาของเธอค่อยๆเลื่อนไปที่เชอ เชอรู้จักคุณลีลาดาด้วยเหรอ เชอหันมามองทิพดา คะ อาถามว่า เชอรู้จักคุณลีลาดาด้วยเหรอ เชอกะพริบตาช้า รู้จักค่ะ รู้จักนานแล้ว ก็นานพอสมควรค่ะ ๆ ทิพดานิ่งไปครึ่งวินาที ทำไมไม่เคยรู้ เชอมองทิพดา แล้วมองรินลดา แล้วกลับมามองทิพดาอีกครั้ง สีหน้าของเธอคือความงงแบบบริสุทธิ์มาก ทำไม อาทิตย์ต้องรู้ด้วยล่ะคะ ล็อบบี้เงียบแบบที่เสียงช้อนในเล้ายังเหมือนหยุดไปชั่วคราว เลขาที่ยืนอยู่ด้านหลัง รีบก้มหน้าลง รินดายกกล่องรองเท้า แตะขึ้นบังครึ่งหน้าอีกครั้ง ทิพดานิ่งไป นานมาก นานพอที่เชอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอาจพูดอะไรผิด ทั้งที่ยังไม่เข้าใจว่าผิดตรงไหน เชื่อหมายถึง เชออธิบายอย่างสุภาพ น้ำเสียงยังนุ่ม แต่ความงงยังอยู่ครบ เชื่อสั่งดอกไม้ส่วนตัวค่ะสำหรับเพนส์เฮาส์บ้างสำหรับตาบ้าง ไม่เกี่ยวกับโรงแรม หรือฟิสลอยโกเลยนะคะ เชอก็เลยไม่ได้รายงานอาทิตย์ค่ะ คำว่า รายงานทำให้รินลดาแทบหลุดเสียงหัวเราะ ทิพดาหันไปทันที รินลดารีบทำหน้าเรียบร้อย ขอโทษค่ะ กล่องดอกไม้เฮ้ยไม่ใช่กล่องรองเท้า มันหนักขึ้นนิดนึง กล่องรองเท้าทำให้คุณยิ้ม ค่ะ มันมีความทรงจำค่ะ เชอมองกล่องอีกครั้ง กล่องนั้น ใส่รองเท้าแตะสีชมพูเหรอคะ รินลดาพยักหน้าอย่างภูมิใจ ใช่ค่ะ รองเท้าแตะราคา 99 บาท ที่ได้พักในกล่องกำมะหยี่ของโรงแรมฟิสลอย 1 คืนเต็ม เชอเม้มปากกั้นหัวเราะ อาทิตย์ดูแลดีมากเลยนะคะ ทิพดาตอบเสียงเรียบ ดูแลของที่ยืมมา ค่ะ เชอพยักหน้าอย่างจริงจังเกินไป รองเท้าแตะคู่นี้ โชคดีมากค่ะ รินลดาหันหน้าไปทางแจกันล็อบบี้ทันที ไหลสั่นนิดๆ ทิพดามองทั้งสองคน เธอรู้สึกว่าสถานการณ์เริ่มเสียการควบคุม อย่างแรก รินลดารู้จักเชอ อย่างที่สอง เชอรู้จักรินลดา อย่างที่สาม ทั้งสองคนดูเหมือนมีภาษาลับบางอย่างเกี่ยวกับดอกไม้ เพนท์เฮาส์ คุณหมอตาและความชอบส่วนตัว อย่างที่สี่ทิพดาไม่ชอบการเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างนอกวงสนทนา โดยเฉพาะเมื่อวงสนทนานั้นมีรินลดาอยู่ตรงกลาง เชอสั่งดอกไม้จากร้านคุณลิน บ่อยแค่ไหน ทิพดาถาม เชอนิ่งคิด ก็
บ่อยค่ะ บ่อยคือเท่าไหร่ แล้วแต่เวรของตาตาค่ะ ทิพดามองเชอ เวรของตาตาเกี่ยวอะไรกับดอกไม้ เชอยิ้มบางลง เสียงนุ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว ถ้าวันไหนตาตาเข้าเวรหนัก เชอก็จะสั่งดอกไม้สีอ่อนๆเอาไว้ในห้อง ให้เธอกลับมาแล้ว รู้สึกเหมือนได้พักค่ะ บางวันส่งไปที่โรงพยาบาล บางวันให้เอามาส่งที่เพนส์เฮาส์ รินดาพยักหน้าเสริม คุณเชอร์ชอบสั่งโทนที่ไม่หวานมากเกินไปค่ะ เน้นขาว ครีม พีชอ่อน แล้วก็คาโมไมล์นิดๆ เพราะคุณหมอตาชอบอะไรที่ดูสงบไม่ฉูดฉาด เชอหันไปมองลินดา พี่รินจำได้ละเอียดมากเลยค่ะ จำได้สิคะ คุณเชอร์สั่งดอกไม้ให้คุณหมอตาด้วยหน้าที่เหมือนกำลังวางแผนเซอร์ไพรส์ระดับชาติทุกครั้ง เชอหน้าแดงขึ้นนิดหนึ่ง เชอไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ ขนาดนั้นค่ะ แต่เป็นแบบเงียบ ทิพดาหันไปมองเชอ เชื่อวางแผนเซอร์ไพรส์ตาตาด้วย เชอหันกลับมา ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์มากค่ะ แค่บางวันตาตาเหนื่อย เชออยากให้เขาได้กลับมาถึงห้องแล้วรู้สึกดีขึ้น คำตอบนั้นนุ่มมาก และจริงมาก จนความขำในอากาศเบาลงเล็กน้อย ที่พระดามองหลานสาวตรงหน้า เชอในวันนี้ไม่ใช่เด็กสาวที่ยังกลัวการขยับเข้าใกล้คนที่รัก เธอดูมั่นคงขึ้นมาก ยังอ่อนโยน ยังละเอียด ยังมีความเงียบในแบบของเธอ แต่ความเงียบนั้นไม่ได้มาจากความหวาดกลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันเป็นความเงียบของคนที่เลือกจะรักอย่างถนอม และเลือกอยู่ตรงนั้นจริงๆ รินดามองเชอด้วยความเอ็นดู ๆ จริงๆ คุณหมอตาก็จำได้นะคะ วันก่อนเธอบอกพี่ว่า ถ้าเห็นคาโมไมล์บนโต๊ะเมื่อไหร่ แปลว่า คุณเชอร์รู้แล้วว่าวันนั้นเธอเหนื่อย เชอนิ่งไปเล็กน้อย แววตาเธออ่อนลงมาก ตาตาพูดแบบนั้นเหรอคะ พูดค่ะ แล้วก็ยิ้มด้วย เชอก้มหน้าลงนิดหนึ่ง รอยยิ้มบางๆ แทบซ่อนอยู่ตรงมุมปาก ที่พระดาเห็น แน่นอนว่าเห็น และในวินาทีนั้น เธอเข้าใจทันทีว่า ลินดาไม่ได้เป็นแค่เจ้าของร้านดอกไม้ที่เชอสั่งของบ่อยๆ ผู้หญิงคนนี้รู้วิธีแปลความรู้สึกของคน แปลความเงียบของเชอเป็นดอกไม้ แปลความเหนื่อยของตาเป็นกลิ่นอ่อนๆ แปลคำว่า ดูแลกันให้กลายเป็นแจกันเล็กๆ บนโต๊ะข้างเตียง น่ารำคาญที่ต้องยอมรับว่า เธอเก่งจริง กุลิลดา ที่พระดาเรียกเสียงเรียบ ลินดาหันมา คะ ร้านคุณรับจัดดอกไม้ประจำให้กับห้องพักระยะยาว ของโรงแรมได้หรือเปล่า เชอหันมาทันที ลินดากะพริบตา รับค่ะ แต่โรงแรมของคุณมีซัพพลายเออร์อยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ ฉันถามว่า รับหรือไม่รับ รับค่ะ งั้นก็ส่งรายละเอียด มาให้กับเลขาของฉัน ลินดาค่อยๆยิ้ม นี่คือกาแฟทางธุรกิจเริ่มกลายเป็นงานทางธุรกิจแล้วเหรอคะ ฉันแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้ ดีค่ะ ลินดายิ้มกว้างขึ้นอีกนิด เพราะตอนนี้ลินยังไม่แน่ใจว่ารองเท้าแตะสีชมพูอยู่ในหมวดไหน เชอหลุดหัวเราะออกมาอีกครั้ง ที่พระดาหันไป เชอร์ ขอโทษค่ะอาทิตย์ แต่เชอยังยิ้ม และลินดาก็ยังยิ้ม ที่พระดารู้สึกว่าตัวเองควรจบสถานการณ์นี้ก่อนที่มันจะขยายไปถึงคนอื่นในบ้าน โดยเฉพาะเปอร์ ถ้าเปอร์รู้เรื่องรองเท้า แตะสีชมพูอ่อน เธออาจต้องย้ายประเทศชั่วคราว เชอร์ ที่พระดาพูดเสียงนิ่ง คะ ห้ามเล่าเรื่องรองเท้าแตะให้เปอร์ฟัง เชอชะงัก แล้วดวงตาก็สว่างขึ้นอย่างซุกซน แบบที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็น อาทิตย์คะ ห้าม เชอยังไม่ได้พูดเลยค่ะ ว่าจะเล่า เชอร์คิดแล้ว เปอร์น่าจะอยากรู้มากเลยนะคะ เชอร์ น่ะ ไม่เล่าค่ะ เชอตอบเรียบร้อยมาก เรียบร้อยจนไม่น่าไว้ใจ ทิพดามองหลานสาวด้วยสายตาประเมิน อิงก็ห้ามรู้ อิงน่าจะรู้เองค่ะ ทำไม เพราะอิงอ่านหน้าพี่เนอออก พี่เนออ่านหน้าเชอออก ถ้าเชอเผลอยิ้มตอนขึ้นเพนส์เฮาส์เรื่องก็น่าจะถึงทุกคนภายในคืนนี้ค่ะ ทิพดาหลับตาลง1 วินาที บ้านฟิสรอยด์สถานที่ที่ความลับบางเรื่องอยู่ได้ไม่เกินมื้อเย็น โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับคุณทิพดาในรองเท้า แตะสีชมพูอ่อน งั้นเชอร์ก็ห้ามยิ้ม เชอมองทิพดา
ยากค่ะ ทำไม เชอยิ้มบางมาก เพราะวันนี้อาทิตย์ดูน่ารักค่ะ ทิพดานิ่งไป ทั้งล็อบบี้เหมือนนิ่งตาม เชอร์ ค่ะ เชื่อขอโทษค่ะ แต่เชอยังยิ้มรินลดายกกล่องรองเท้าขึ้นบังหน้าอีกครั้ง แต่ไหล่สั่นชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้ ทิพดาหันไปหาเธอ คุณก็เหมือนกัน รินลดาชะงัก รินทำอะไรคะ ห้ามเล่าเรื่องรองเท้าแตะ ให้ใครคะ ทุกคน รินลดาคิดอยู่ครู่หนึ่ง ถ้าเป็นรองเท้าแตะเล่าเองได้ไหมคะ เชอหลุดหัวเราะทันที เลขาหันหน้าไปทางเคาน์เตอร์อย่างรวดเร็ว ทิพดามองรินลดานิ่งมาก คุณรินลดา ค่ะ รินเงียบแล้วค่ะ ดี แต่รองเท้าแตะอาจจะรู้สึกว่า มันควรมีเมมเบอร์ของตัวเอง คุณรินลดา ทิพดารู้สึกว่าตนเองแพ้แล้วเล็กน้อย แพ้หลานสาว แพ้เจ้าของร้านดอกไม้ แพ้รองเท้า แตะสีชมพูอ่อน และแพ้คาโมไมล์กลางล็อบบี้อย่างไม่รู้ตัว รินลดากระชับกล่องในอ้อมแขน งั้นรินกลับจริงๆแล้วนะคะ คุณเชอร์เดี๋ยวพี่ส่งแบบช่อดอกไม้สำหรับคุณหมอตาตา ให้ดูเย็นนี้นะคะ เชอยิ้มอ่อน ขอบคุณค่ะพี่ริน ส่งขึ้นมาเพนท์เฮาส์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ตาตาน่าจะอยากพักเงียบ ได้ค่ะ พี่จัดให้เป็นโทนกลับบ้านแล้วนะ พักได้แล้วแบบไม่ต้องเขียนยาว เชอชะงักเล็กน้อย แล้วรอยยิ้มของเธอก็นุ่มลงมาก ๆ ตาตาต้องชอบค่ะ ทีพรามองทั้งคู่คำว่ากลับบ้านแล้วนะ พักได้แล้วทำให้เธอเงียบลงโดยไม่รู้ตัว บางที นี่อาจเป็นสิ่งที่รินลดาถนัดจริงๆ ไม่ได้แค่จัดดอกไม้สวย แต่จัดความรู้สึกให้คนรับรู้ได้ โดยไม่ต้องใช้คำมากมาย รินลดาหันมาทางทิพรดา ๆ คุณทิพย์พรุ่งนี้บ่าย 3นะคะ บ่าย3 25 นาที ใช่ โต๊ะไม่ใกล้ลิลลี่ ทิพรดาชะงัก ใครบอกคุณ รินลดายิ้ม เดาค่ะ เชอหันไปมองทิพรันดาช้า อาทิตย์เลือกโต๊ะด้วยเหรอคะ เพื่อความเหมาะสมของพื้นที่ น่ะ ๆ เชอพยักหน้าอย่างสุภาพมาก พื้นที่สำคัญจริงๆค่ะ รินลดาเกือบหลุดหัวเราะอีกครั้ง ทิพดาตัดบททันที คุณควรกลับร้านได้แล้วค่ะ ค่ะ กลับจริงแล้วค่ะ ลินลดาโบกมือให้เชอ แล้วก้มศีรษะให้ทิพดาเล็กน้อย ก่อนเดินออกทางประตูหมุน กล่องกำมะหยี่อยู่ในอ้อมแขน รองเท้าผ้าใบสีขาว เดินผ่านพื้นหินอ่อนอย่างสบายๆ ไม่เกรง ไม่กลัว ไม่พยายามเข้ากับโรงแรมมากเกินไป เชอมองตามด้วยรอยยิ้ม ทิพดาก็มองตาม แต่พอรู้ตัวว่า หลานสาวอยู่ข้างๆ เธอก็ดึงสายตากลับมาอย่างรวดเร็ว ช้าไป เชอเห็นแล้ว อาทิตย์คะ อะไร พี่รินเป็นคนน่ารักนะคะ ทิพดาตอบทันที ยังไม่ได้ถาม เชอพยักหน้า ค่ะ เชอแค่อยากบอก ไม่ได้ต้องการข้อมูลนี้ ค่ะ เงียบไป2 วินาที เชอพูดต่อด้วยน้ำเสียงนุ่มมาก แต่พี่รินใจดีจริงๆค่ะ แล้วก็เข้าใจความรู้สึกคนเก่งมาก ตาชอบดอกไม้ของพี่รินทุกครั้ง เพราะมันเหมือนพี่รินรู้ว่า บางวันเราต้องการอะไร โดยที่เรายังไม่ได้พูดออกมา ที่พระดามองหลานสาว เชอไม่ได้แซว ไม่ได้พูดเล่น เธอพูดเหมือนกำลังรับรองใครบางคนอย่างจริงใจ ซึ่งทำให้ทิพดารู้สึกประหลาดกว่าการถูกแซวเสียอีก รู้แล้วว่าเชอรู้จักเขา ค่ะ แต่ครั้งหน้าถ้าเชอสั่งดอกไม้ เชอรอฟัง ที่พระดาหยุดไปครู่หนึ่ง เธอเกือบพูดว่า บอกอาด้วย แต่ฟังดูประหลาดเกินไป มากเกินไป และไม่มีเหตุผลเชิงการบริหารใดรองรับ เธอจึงเปลี่ยนประโยค อย่าสั่งลิลลี่เยอะ เชออมยิ้ม ค่ะอาทิตย์ ตาอาจเวียนหัว ค่ะ และถ้าจะสั่งขึ้นเพนท์เฮาส์ให้แจ้งฝ่ายบริการล่วงหน้า จะได้ไม่รบกวนความเป็นส่วนตัวของเชอกับตา เชอมองที่พันดา รอยยิ้มในแววตาอ่อนลง ค่ะ ขอบคุณนะคะอาทิตย์ แค่ดูมาตรฐานโรงแรม ค่ะ เชอตอบรับอย่างอ่อนโยน แต่รู้ดีว่า ที่พระดาไม่ได้ดูแลแค่โรงแรม เธอดูแลทุกคนที่อยู่ในบ้านฟิสรอย แม้จะชอบทำเหมือนมันเป็นระเบียบ ระบบ หรือมาตรฐานอะไรก็ตาม ที่พระดาหันไปทางลิฟต์ผู้บริหาร จะขึ้นไปทำงาน
ค่ะ อาทิตย์ เชิญขึ้นเพนท์เฮาส์เลยไหม ค่ะ ตารออยู่ คำว่า ตารออยู่ทำให้ใบหน้าของเชอนุ่มลงอีกครั้ง ที่พาราเห็น และครั้งนี้เธอไม่ได้แซวแค่พยักหน้าเบา งั้นก็ขึ้นไปเถอะ อย่าให้เขารอนาน ๆ เชอยิ้ม ค่ะ ทิพดาเดินเข้าลิฟต์ผู้บริหาร ประตูลิฟต์ค่อยๆปิดลง ก่อนปิดสนิท เธอยังเห็นทิพดาก้มมองแจกันคาโมไมล์กลางล็อบบี้อีกครั้ง เพียงเสี้ยววินาที แต่เชอเห็นหลานสาวคนกลางของบ้านฟิสรอยยืนอยู่กลางล็อบบี้เงียบไปครู่หนึ่งก่อนยิ้มกับตัวเอง พี่ริน เธอพึมพำเบาๆ น่าจะทำให้อาทิตย์เสียฟอร์มได้อีกเยอะเลย จากนั้นเชอก็เดินไปยังลิฟต์ส่วนตัวที่จะพาขึ้นสู่เพนท์เฮาส์ชั้นบนสุดของโรงแรม ที่นั่นมีคุณหมอตารออยู่ และเย็นนี้น่าจะมีดอกคาโมไมล์ช่อใหม่ถูกส่งขึ้นไปอีกครั้ง ส่วนในล็อบบี้ของโรงแรมฟิสลอยนั้น แจกันคาโมไมล์กลางโถงยังตั้งอยู่เงียบๆเหมือนไม่รู้เลยว่า ตัวเองเพิ่งกลายเป็นพยานสำคัญของเรื่องผิดแผนอีกเรื่องหนึ่งในชีวิตของคุณทิพดาฟิตซรอย ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังจนจบนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ Have a good day ค่ะ ไม่เข้ากับสูตรไม่เข้ากับทาง ไม่เข้ากับโลกที่ฉันคุ้นใจ แต่พอได้ใส่ กลับนุ่มเหลือเกินเบาสบายจนไม่อยากทอดไปไหน เธออาจไม่เข้ากับชีวิตฉันเท่าไร แต่กลับพอดี